องค์การพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องมาร่วมทำกิจกรรมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใดทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้อาสาทั้งตัวมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรู้ใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไขใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดีอาสาทั้งตัวมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรู้ใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคนเพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรท่องใสราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดีจิตอาสาทั้งตัวมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรู้ใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องสวัสดีครับกับผมร้อยตรีเกิดเกียรติคงรุ่งจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่25ชื่อเล่นหมวดกายครับสำหรับวันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดถ้ำทะเลซับนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทะเลซับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับก็จะพาท่านผู้ชมทางบ้านมารับชมการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานนะครับซึ่งก่อนที่จะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไปรับชมกิจกรรมด้านในนะครับเหมือนเช่นเคยครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีเรื่องเดือดร้อนอยากร้องทุกข์หรือให้เราช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ไลฟ์สดเรานะครับแล้วก็อินบ็อกซ์มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานหรือสายด่วน1510ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมด้านในเลยครับสำหรับวันนี้นะครับกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่25นะครับก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับประชาชนในพื้นที่ของตำบลทะเลซับนะครับเพื่อที่จะมาทำความสะอาดและพัฒนานะครับพื้นที่วัดถ้ำทะเลซับนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยกันพัฒนาศาสนสถานนะครับส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้โทรมาคุยกับทางผมว่าได้เชิญชวนจิตอาสามาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรมในวันนี้ที่หมีได้คุยกับอาจารย์ไว้นะครับก็มีการขนเหล็กใต้ศาลาฝั่งนู้นนะครับจะไปไว้ที่หน้าเมนนะครับและส่วนหน้าเขาเนี่ยอาจารย์น้อยนะครับว่าจะให้ช่วยเก็บกวาดขยะบริเวณรอบบันไดที่เขานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดสรรบางส่วนนะครับมาทำความสะอาดด้านนี้นะครับเก็บกิ่งไม้แล้วก็เดี๋ยวดูสถานที่คลองอีกทีนึงในส่วนของเครื่องตัดหญ้าก็มีน้องๆทหารนี่ก็จะตัดหญ้าบริเวณก่อนทางถึงเมนอยู่ซ้ายมือนะครับเมื่อตัดหญ้าแล้วก็จะเก็บกวาดขยะนั้นไปกองนะครับกิจกรรมในวันนี้นั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาร่วมทำกิจกรรมนะครับสวัสดีครับผมร้อยโทชนะอาวาสชุดกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่25ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทั้งท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่ที่มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ของผมจะมีการพัฒนาจิตอาสาทุกรอบเดือนครับมันรับผิดชอบทั้งหมด2อำเภอนะครับมีประทิวกับท่าแซะก็เดือนนึงประมาณ10 ครั้งแต่วัดนี้ประมาณ2 ครั้งต่อเดือนนะครับคือแยกเป็นอำเภอประทิวกับอำเภอท่าแซะไปส่วนโรงเรียนก็จะแยกเป็นทั้ง2อำเภอเหมือนกันครับรับผิดชอบทั้ง2อำเภอร่วมกันทั้งโครงการอายุเกษตรโครงการหลายๆเรื่องนี้ครับสำหรับวัดถ้ำทะเลซับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัดโบราณของจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งมีประวัติก็คือตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2495ซึ่งเดิมทีจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับจากนั้นก็จะมีพระภิกษุสงฆ์จากวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะครับมาจำพรรษาจำนวน5 รูปจากนั้นก็ยกฐานะเป็นวัดนะครับซึ่งก็ได้ทางวัดนี่ครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำตลอดนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการบวชชีพราหมณ์บวชสามเณรฤดูร้อนนะครับและวัดแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่สอนการทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับซึ่งภายในวัดนะครับก็มีพื้นที่บริเวณค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมรอบๆนะครับซึ่งอาคารนี้ก็จะใช้เป็นพื้นที่ในการประกอบอาหารเลี้ยงนะครับเวลาที่มีกิจกรรมในวัดนะครับวันนี้นะครับก็ทางวัดนะครับทางพี่น้องประชาชนก็จะประกอบอาหารเลี้ยงในมื้อกลางวันด้วยนะครับครับแล้วตอนนี้ก็กำลังประกอบอาหารนะครับสำหรับเลี้ยงผู้ที่ทำกิจกรรมในท้ายตานี้เมียผู้ใหญ่ผู้เจ็ดกับผู้ใหญ่ผู้เจ็ดไม่เดียวสิ้นปีนี้อยากรับอายุขายเค้กนี่ได้ค่ะเราไปต่อขายเค้กนี่ค่ะอย่าจะเอาเลยแม่ยายฝากไม่ไหวเรือทางออกพันนั้นนะมึงเบยหมดแล้วครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปดูอีกหนึ่งสถานที่สำคัญภายในวัดนะครับก็เป็นถ้ำทะเลซับนะครับก็เป็นถ้ำเก่าแก่เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำหินอ่อนนะครับก็เกิดจากหินงอกหินย้อยนะครับข้างในก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูภายในถ้ำกันนะครับครับตอนนี้นะครับก็ทั้งพี่น้องประชาชนและน้องๆทหารนะครับก็ร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาพื้นที่วัดอยู่นะครับโดยงานวันนี้นะครับก็จะมีการตัดหญ้ากวาดขยะกวาดใบไม้นะครับรวมถึงเคลื่อนขนย้ายสิ่งของนะครับไปเก็บให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ภายในถ้ำนะครับครับตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณที่หน้าถ้ำนะครับถ้ำทะเลซับซึ่งตอนนี้นะครับทางวัดก็ไม่ได้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไป
ดูการทำกิจกรรมภายในวัดกันต่อนะครับ เหล็กตรงไหนเพราะว่าของช่างเรา ครับสำหรับวัดถ้ำทะเลซับแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่3นะครับของจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งประกาศให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมในปีพ.ศ. 2553นะครับซึ่งในวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมค่ายธรรมะแล้วก็กิจกรรมทางศาสนาค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีผู้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมค่อนข้างเยอะทางวัดก็เลยขอการสนับสนุนจากกองพันฐานราบที่1กรมฐานราบที่25นะครับซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่อำเภอประทิวท่าแซะนะครับก็ได้จัดกำลังพลมาช่วยกันพัฒนาวัดแห่งนี้นะครับเพื่อรองรับผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลทะเลซับนะครับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับมาอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับมีทั้งการประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงมื้อกลางวันให้กับผู้ที่มาทำจิตอาสาในวันนี้นะครับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนบริเวณรอบๆวัดนะครับ
ก็ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ได้ทำความดีร่วมกันนะครับบรรยากาศที่ทหารกับพี่น้องประชาชนทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูน้องๆทหารที่กำลังตัดหญ้าอยู่นะครับซึ่งทางวัดถ้ำทะเลซับแห่งนี้นะครับก็ครับสำหรับวันนี้นะครับการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานที่วัดถ้ำทะเลซับนะครับของเราก็ยังดำเนินการทำกันต่อนะครับทำทั้งวันนะครับวันนี้แต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับก็จะขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันเช่นเคยนะครับอยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อเป็นขวัญและให้พวกเราต่อไปนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะร้องทุกข์หรืออยากให้เราช่วยเหลือในเรื่องอะไรนะครับก็สามารถติดต่อมาได้3ช่องทางนะครับคือ 1. คอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดเรานะครับ 2. อินบ็อกซ์มาทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและ 3. สายด่วน1510นะครับสำหรับจิตอาสาพระราชทานนะครับยินดีให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกด้านนะครับก็ครั้งต่อไปก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันติดตามนะครับว่าเราจะไปทำจิตอาสากันที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจพ
ร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธาเหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดีปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใสช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดนพร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธาเหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ ลาลา